สวัสดีค่ะอยู่กับคลิปที่2ของตาลในญี่ปุ่นนะคะโดยคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูร้านขายเครื่องดนตรีในชิบูย่าและโอชาโนมิสึมีเครื่องดนตรีมือ2ให้เลือกซื้อหลายแบรนด์เลยนะคะบางแบรนด์ตาลก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะคะสามารถจิ้มดูที่มุมขวาบนได้เลยต่อไปเป็นร้านที่อยู่ติดกับ Drum Station เมื่อกี้เลยนะคะอันนี้ก็คิดว่าเน้นขายกีตาร์นะคะเพราะว่าโลโก้ร้านเป็นกีตาร์เลยนี่ค่ะมันห่างจากร้านกลองแค่นี้เองอันนี้ร้านกลองอยู่นี่นะคะ Drum Station นะแล้วก็ตรงนี้เป็นอิเคเบะนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยเข้ามาเราก็จะเจอกับมีทั้งกีตาร์จริงจังนะคะแล้วก็มีทั้งกีตาร์แบบสร้างสรรค์ด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโซนของสายกีตาร์ต่างๆนะคะจริงๆไม่ได้เล่นกีตาร์นะคะแต่พยายามหาความรู้มาเห็นว่าคนไทยชอบใช้ของDandarioกันนะคะนี่ค่ะเมื่อกี้นะคะที่บอกว่าที่ติดกีตาร์อันนี้มีสติกเกอร์เยอะมากนี่เขามีติดให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะดูดินี่มีติดให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนของปิกกีตาร์ค่ะปิกกีตาร์ก็มีให้เลือกตรงนี้นะคะเฮ้ยมีปิกกีตาร์แบบปิกกีตาร์การ์ตูนด้วยนะคะเฮ้ยชอบอ่ะเนี่ยดูดิก็มีกีตาร์หลายๆทรงหลายๆยี่ห้อนะคะแล้วก็มีพวกฮาร์ดแวร์ด้วยนี่อะไหล่ต่างๆนะคะกีตาร์ที่นี่นะคะใครอยากที่จะรู้ราคานะคะก็เอาราคานะคะไปใส่ในเครื่องคิดเลขแล้วก็คูณ.26เข้าไปได้เลยนะคะโอเคเราไปดูร้าน Drum Connection กันต่อเลยดีกว่าร้านกีตาร์อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะนี่มีที่สำหรับทำเพลงนะคะมีแบบอินเทอร์เฟซมีอะไรอย่างนี้แล้วก็สำหรับใครอยากเอาไมค์ไปทำ cover นะคะก็มีไมค์ขายด้วยเช่นกันเรียกได้ว่าครบครันมากนะคะเรื่องกีตาร์เอาจริงเมื่อกี้เท่าที่เห็นนะคะก็คือมีกีตาร์แทบจะทุกยี่ห้อเลยนะเอาจริงคือครอบคลุมทุกอย่างเกี่ยวกับกีตาร์เลยอะไม่ว่าจะเป็นแบบอะไหล่กีตาร์สายกีตาร์ปิกกีตาร์ต่างก็คือครบเครื่องเรื่องกีตาร์นะคะคนเล่นกีตาร์น่าจะว้าวมากเหมือนกันเดี๋ยวไปดูร้านกลองอีกร้านหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปโอชาโนมิสึกันแล้วค่ะโดยการเดินทางนะคะเดินมาจากร้านนิดเดียวเนี่ยก็จะถึงสถานี JR อากิฮาบาระแล้วค่ะแล้วเราก็จะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะไปลงที่โอชาโนมิสึห่างกันเพียงแค่1สถานีเองนะคะโดยย่านนี้เนี่ยตันเห็นคนสะพายกีตาร์เยอะมากเดี๋ยวเราเดินต่ออีกแป๊บเดียวก็จะถึงร้าน Drum Connection แล้วไปกันเลยจริงๆแล้วอ่ะย่านตรงนี้นะคะน่าจะเรียกว่าเป็นย่านของกีตาร์มากกว่าเพราะว่ากีตาร์เยอะมาก ทุกร้านมีกีตาร์นะคะแต่ก็ถ้าอยากเป็นแบบสายๆไปเช่นแบบอย่างของเราเป็นกลองชุดอะไรอย่างเงี้ยก็ให้แนะนำว่ามาถึงก็ให้เซิร์ชคำว่า drum ลงไปเลยนะคะก็จะมีเป็นร้านที่ขายกลองชุดโดยเฉพาะขึ้นมาให้นะคะแล้วก็ร้านที่เรากำลังจะไปอ่ะก็อยู่ย่านโอชาโนมิสึเหมือนกันนะคะก็คือ drum connection จริงๆอ่ะถ้าเรามีเงินแบบเฮ้ยนี่ไงถึงแล้วค่ะทุกคนนี่เลย Drum Connection นะคะตอนแรกไม่รู้ว่าถึงแล้วเห็นกองอยู่หน้าร้านก็เลยอ๋อโอเคอุ๊ยนี่ดูดิมีลายเซ็นเต็มไปหมดเลยไหนดูซิมีใครที่เรารู้จักบ้างไม่รู้จักอะเราอ่านไม่ออกอะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าร้านอยู่ใต้ดินนะคะทุกคนนี่ชอบอันนี้มากเลยนี่โอ้คริสตัล 88,000 เยนนะคะใครสนใจมาซื้อได้ชอบสไตล์ร้านของญี่ปุ่นมากค่ะคือว่าเขาชอบเอาของมาวางแบบตรงพื้นตรงอะไรอย่างเงี้ยคือพื้นที่เขาค่อนข้างมีจำกัดนะคะของก็เลยเยอะมากเราสามารถเรียกเขาได้เลยนะคะเขาก็จะเอาไปให้เราลองมีกระเป๋าไม้กลองเยอะมากกระเดื่องที่นี่ทาม่านะคะรุ่นปั่นๆน่ะ 29,000 เยน29,000 เยนคูณ.26 7,500 บาทนะคะอันนี้คือกระเดื่องคู่ยามาฮ่าที่ถูกจริงมือหนึ่งด้วยนะคะไม่ใช่มือสองอันนี้ก็จะเป็นโซนเพอร์คัชชันนะคะที่ญี่ปุ่นจะมีขายอุปกรณ์เสริมแล้วก็เพอร์คัชชันค่อนข้างเยอะอันนี้ก็จะเป็นโซนของอะไหล่กลองต่างๆนะคะอย่างกลองที่คนญี่ปุ่นใช้นะคะก็จะหนีไม่พ้นอีแวนนะคะเป็นส่วนใหญ่มีอะควาเรียมนิดหน่อยทุกคนมีหนังกลองรูปแมวด้วยเชื่อแล้วคนญี่ปุ่นเขาชอบแมวมากจริงๆวันนี้เพิ่งเจอแบรนด์ลีโม่เป็นครั้งแรกนะคะที่ร้านนี้อันนี้เป็นโซนไม้กลองค่ะทุกคนมีเครื่องชั่งน้ำหนักไม้กลองด้วยนะดูดิสำหรับใครแบบอยากเปรียบเทียบกันว่าเอาอันเบากว่าอะไรอย่างเงี้ยมาชั่งตรงนี้ได้เลยนะคะโหสุดยอดถือว่าใส่ใจลูกค้ามากๆนะคะแล้วก็นี่เลยมีขนาดให้ดูนะคะมีนี่ด้วย Noble Coolie อันนี้เขาห้ามจับเลยอะ Oh my god627,000 เยนแล้วก็ตกประมาณเกือบ 200,000 นะโอ้ my god ตรงนี้เป็นโซนสแนร์ทั้งหมดเลยทุกคนนี่ดูดิเนี่ยสแนร์เยอะมากที่นี่คือมีสแนร์วินเทจขายด้วยนะคะเนี่ยเขาเขียนปีไว้เลยเห็นป่ะทุกคนแบบปี1965อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
คลาสสิกเลยนะคะแล้วก็มีเยอะมากก็จะมียี่ห้อบางอันที่เราไม่รู้จักนะหรือว่ามันอาจจะเป็นยี่ห้อนั้นแหละแต่ว่าเป็นซิกเนเจอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้นอกจากจะไล่ยี่ห้อแล้วก็เหมือนจะไล่ราคาด้วยมีให้ผ่อนด้วยนะทุกคนฉันรู้สึกว่าความเป็นดนตรีที่เนี่ยค่อนข้างจับต้องง่ายนะคะคือเริ่มจากราคาเครื่องดนตรีก่อนเลยคือราคาเครื่องดนตรีไม่สูงนะคะพวกห้องซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างมีเยอะแล้วก็ราคาไม่ได้แพงเมื่อเทียบกับค่าครองชีพของประเทศญี่ปุ่นนะคะตานก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดนตรีบ้านเขาค่อนข้างแบบอิสระกว้างขวางแล้วก็มีที่รองรับค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าคนค่อนข้างเล่นกันอย่างแพร่หลายมากๆตรงนี้ก็มีฉาบนะคะเป็นโซนฉาบนะคะตรงนี้ก็จะเป็นฉาบยี่ห้ออื่นๆนะคะตานไม่ค่อยได้รู้จักฉาบยี่ห้อประมาณนี้เท่าไหร่นะครับซึ่งราคาเนี่ยรู้สึกว่าจับต้องได้นะคะอันนี้เหมือนจะตั้งเน้นไฮแฮทไว้เลยนะรู้สึก2ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องทดลองสินค้านะคะก็จะมีทั้งกลองไฟฟ้าแล้วก็กลองจริงอยู่ในห้องเดียวกันรวมถึงแป้นซ้อมด้วยตรงนี้หน้าห้องซ้อมก็จะมีฮาร์ดแวร์ขายนะคะพวกขาแฮทขาฉาบต่างๆนะคะที่นี่ทุกคนเขาค่อนข้างใช้ขาฮาร์ดแวร์ที่มีความหนักอะรู้สึกว่าอย่างประเทศเราจะค่อนข้างเน้นความไปกระชับไวย้ายไวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่จะแบบต้นหนาๆฉาบขาฉาบต้นหนาๆนะคะก็จะมีข้อดีข้อเสียคนละแบบคือเวลาเล่นจะแบบมั่นคงมากแต่ก็เวลาขนนี่ก็คือหลังหักประมาณนึงนะคะที่นี่เขามีบริการแรปกลองด้วยนะนี่ไงเห็นปะเราสามารถเปลี่ยนสีของกลองชุดเราได้ถ้าสมมติว่าเราอยากเปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีแบบทองเป็นสีเหลืองอะไรอย่างงี้นะคะตรงนี้มีให้เลือกเลยอันนี้จะเป็นตัวอย่างประมาณนี้ยิ่งถ้าสมมติเป็นสแนร์อย่างเดียวอย่างเงี้ยเรามาดูตรงนี้ได้ด้วยเลือกพวกแบบว่าขอบกลองเลือกพวกแบบว่าฮูปต่างๆนะคะวิทยาศาสตร์กลองจะอยู่ตรงนี้แอบคิดว่าที่เนี่ยเขาค่อนข้างมีพื้นที่จำกัดมากๆนะคะก็เลยจะต้องเก็บอุปกรณ์ไว้อาจจะแยกที่กันหน่อยอย่างฮาร์ดแวร์อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันขาฉาบขาสแนร์อะไรเงี้ยหนังสือค่อนข้างมีพื้นที่จำกัดนะคะร้านนี้เขาต้องชอบเพลงของ Dirty Loop มากๆแน่ๆเลยนะตั้งแต่เข้ามามีเปิดแต่เพลงของ Dirty Loopร้านของ Drum Connection ก็จะมีประมาณนี้นะคะต่อไปเราไปตะลุยย่านกีตาร์กันบ้างดีกว่านะคะขอถ่ายรูปกับร้าน Drum Connection นิดนึงโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบร้านเครื่องขายกีตาร์มากดีกว่านะคะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยร้านนี้ชื่อว่ากากิเซ็นเตอร์ค่ะเนี่ยมีแขวนตั้งแต่ข้างล่างนะคะสูงไปยันข้างบนเลยนะคะกีตาร์ที่นี่แน่นมากนะคะทุกคนใครเป็นมือกีตาร์เนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดทุกตัวสภาพดีหมดเลยนะคะบางรุ่นหายากสุดๆมีให้เลือกเยอะจนไม่รู้จะจิ้มตัวไหนเลยเนี่ยส่วนอีกร้านถัดมานะคะก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เลือกเต็มเลยโอเคค่ะตอนนี้ต่อไปก็เป็นร้านกีตาร์นะคะเห็นร้านนี้ค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าพูดลิ้นติดและหิวชิโมคุระมีคล้ายๆกับการปรับทัชชิ่งกีตาร์ให้ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะเราลงไปดูชั้นล่างกันก่อนกีตาร์เยอะมากยันชั้นใต้ดินเลยอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นโซนกีตาร์มือสองนะคะแบบใช้แล้วนี่ Scandal ฮารุนะใช้ยี่ห้อนี้นะคะหรือเผลอๆอาจจะเป็นฮารุนะใช้แล้วร้านนี้เองก็เป็นอีกร้านนะคะที่ตานคิดว่าสายกีตาร์เนี่ยห้ามพลาดเลยนะมีทั้งกีตาร์แล้วก็เอฟเฟกต์ให้เลือกแบบตาลายไปหมดเลยทุกคนบอกเลยว่าเดินได้ทั้งวันมีมิกซ์มีอุปกรณ์อัดเพลงให้เลือกซื้อกันด้วยและที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะชั้นบนมีเครื่องเป่าให้เลือกเยอะมากคลาริเนตแซกโซโฟนเครื่องเป่าทองเหลืองอยู่ที่นี่หมดเลยโอ้ my god โอเคค่ะร้านนี้ก็ประมาณนี้นะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะออกไปจากย่านโอชาโนมิสึกันนะคะไปที่อิเคเบะมิวสิกดรัมสเตชันนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่มีขายอุปกรณ์กลองค่อนข้างเยอะนะคะลืมบอกว่าที่เนี่ยยังมีอีกหลายร้านมากๆแบบมากๆจริงๆนะคะตาลเพิ่งเดินไปได้แบบไม่ถึงนิดเดียวของเขาเลยนะคะคือมันเยอะจนเดินไม่หมดจริงนี่เลยตั้งแต่แถบนี้นะคะยันไปนู่นเลยนะคะแล้วก็ในระหว่างทางก็จะมีซอกซอยนะคะก็ยังมีร้านยิบๆย่อยๆขายอยู่นะคะลองดูกันค่ะ A few moments later สวัสดีค่ะทุกคนค่ะในที่สุดเราก็มาถึงอิเคเบะมิวสิกแล้วนะคะร้อนมากเราอย่ารอช้ากันดีกว่าไปกันเลยคือคิดว่ามีหลายๆโซนนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบชั้นหนึ่งนะคะก็จะเป็นจังเกิลแบบว่ากีตาร์อะไรอย่างงี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นไลฟ์คิดว่าน่าจะมีเวทีให้แบบไลฟ์ได้ด้วยมั้งอันนี้ไม่รู้นะคิดไปเองหรือเปล่าอันนี้ก็จังเกิลนะคะอันนี้กีตาร์อันนี้เป็นแบบพวกแอมสเตชันนะคะก็คือใครอยากดูแอมก็ชั้น2ไปได้เลยใครอยากเล็งชั้น3นะคะก็มีเบสนะคะเป็นแกรนดีเบสนะคะแล้วก็ชั้น3ก็
มี drum station เช่นกันนะคะเป็นเป้าหมายของเรานี่ชั้น 3 ก็จะมี repair นะคะกับ customize นะคะกีตาร์แล้วก็เบสต่อไปก็จะเป็นดิจิตอลเปียโนนะคะจะเป็นชั้น 4 แล้วก็อะคูสติกกีตาร์โอคูเลเล่อะคูสติกแอมต่างๆนะคะจะอยู่ที่ชั้น 4 เช่นกันโอเคงั้นเราไปชั้น 3 กันดีกว่าโอ้ my god ทุกคนร้านใหญ่มากร้านใหญ่มากๆโอ้ใหญ่จริงใหญ่มากอุ้ยร้านเนี้ยเขาใหญ่จนเขามีเว็บไซต์ที่สามารถสั่งออนไลน์ได้เลยนะการคิดว่าที่นี่นะคะเขาน่าจะมีโชว์ดรัมเวิร์กช็อปได้เลยเพราะว่ามีทั้งขึ้นเวทีทุกอย่างเสร็จสับเลยนะเฮ้ยทุกคนดูตรงนี้ดิมันเหมือนเครื่องกรองอากาศอะทุกคนเห็นเครื่องกรองอากาศปะเนี่ยมันคือแบบมีตรงกลางใช่ปะแล้วก็แบบรอบๆเป็นวงกลมซึ่งเหมือนหูเยอะมากโอ้ my god โอ้ my god เยอะมากอยากให้ดูข้างบนก็หูพอข้างบนเป็นร้านใหญ่จนมีลิฟต์เลยอะทุกคนเดี๋ยวรอเขาขึ้นไปก่อนของเยอะนี่นะคะชั้นที่เราจะไปจะเป็น drums percussion instrument นะคะตื่นเต้นน่ะชอบมากเลยอะชอบความอลังการของร้านขายเครื่องดนตรีที่นี่มาก my god oh my god ทุกคนโอ้ยนี่มันที่นี่มันที่ไหนอ๋ออันนี้เบสค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูแบบโซนกลองนะคะโอ้ยทุกคนอลังการมากโอ้ตั้งกระเดื่องไว้แบบว่านี่มีให้เลือกเยอะมากมีแบบชั้นหลายยี่ห้อเลยนะคะแล้วนี่ก็เป็นฉาบโอ้เฮ้ยโหอยู่ได้ทั้งวันเลยที่เนี้ยนี่ฉาบยอดฮิตของที่นี่นะคะมีขายทุกร้านอันนี้ก็จะเป็นโซนไม้กลองนะคะก็คือมีให้เลือกเยอะเช่นกันนะคะแล้วก็หนังกลองต่างๆที่นี่เนี่ยเราสามารถลองได้หมดเลยนะคะที่นี่น่าจะเป็นที่ใหญ่ที่สุดของ Drum Station แล้วนะคะเท่าที่เจอมาในวันนี้ ร้านเครื่องดนตรีก็จะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย